ไปเลยไปเลยลงไปเลยเหรอ
ถ่ายดีกว่าเอ็มจอดล่มเลยโอ้ยแดดเนี่ยอยากกินอะไรสั่งยายเลย ตั้งโต๊ะได้นะโต๊ะมีนั่งจ้า ครับครับนะอู้นะทางนู้น
ยังบ่อยากตาย ใส่ชุดก่อน ใส่ชุดก่อนกลัวจะตกแรงกว่าเนี่ยพอใส่แล้วมันไม่ตกเลยฝนมาบอกเดี๋ยวกันไว้ก่อนเดี๋ยวตกแรงแล้วมันใส่ไม่ทันไป
นำหน้าให้
เข้าไหมอ่ะมาแล้วก็ต้องแวะเลยไปถ่ายรูปนิดนึงเสียตังค์เข้าปะเนี่ยตังค์เข้ารถจักรยานยนต์20ครับผมเราไปถ่ายรูปเฉยๆพูดจะมีอะไรเยอะแยะนะ2 คันครับมีใบอะไรไม่รู้เขาขายเซเว่นหรือเปล่าเนี่ย จ่ายแล้วนะหาที่จอดเลยทางนู้นอ่ะน้ำตกเหยียดสาวน้อยครับผมมากับคุณชายรัชนนท์นี่มาถึงฝนตกครับตกแรงด้วยเดี๋ยมาน้ำตกเหยียดสาวน้อยครับแต่ลงไปไม่ได้ครับฝนตกแรงเราจะมาแวะถ่ายรูปกันหน่อยก่อนกลับ
ดูน้ำข้างล่างไหลเต็มเลยโคตรแรงฟ้าฟังเสียงไม่มีเลยมาครับฝนเริ่มซาแล้วครับตอนนี้เราก็ลงไปดูน้ำครับน้ำตก7 สาวน้อยมาตามฝรั่ง2 คนเฮ้ยมันก็ยังหยุดอยู่เว้ยโทรศัพท์จะพังปะเนี่ยกล้องโกโปรก็แบตหมดอุ้ยน้ำถึงให้ลงกูก็ไม่ลงเลยเว้ยน่าจะลึกแรงด้วยน้ำตกเหวคือวัดเหวนรกนี้ไม่ใช่อยู่เขาใหญ่น้ำตกเหวคือวัดดูน้ำตก7 สาวน้อยครับน้ำโคตรแรงครับฝนก็ตกมาแล้วก็ต้องมาดูครับจะไม่เสียเที่ยวอันนี้ข้ามสะพานข้ามไปไหนวะเราก็ห้ามไปดิโอ้นี่ไงทางเข้าจุดที่รับประทานสะพานข้ามภาคสะพานดงพญาเย็นหนึ่งเฮ้ยเราจะเข้าสู่โคราชว่ะอันนี้คือสระบุรีฝั่งนี้คือสระบุรีครับเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้เราจะเข้าโคราชแล้วครับนครราชสีมาไปไอโชว์เชโอ้โหมา2 จังหวัดเลยเราฮะมีอะไรเอาเหรอมันมีอะไรไปเลยอันนี้ฝั่งโคราชอ๋อไปมันต้องไปอีกทางนึงไปลานจอดรถอีกฝั่งหนึ่งไปลานจอดรถอีกฝั่งหนึ่งมาฝั่งน้ำอ่ะแต่เริ่มไปข้างล่างดีกว่าเรามีเวลาน้อยแล้วค่อยมาอีกวันนึงครับเราจะเดินขึ้นอีกฝั่งหนึ่งครับดูมีอะไรป่ะฮะอุ้ยหมาป่าด้วยมันอยู่ในป่าใช่ไหมไม่ไปดีกว่าไปกลับ
ตอนนี้บ่าย3 โมงกว่าแล้วนะแล้วกลับสระบุรีบ้านเราดิ Welcome to สระบุรีเขาก็ติดฝนอย่างเรานี่แหละใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินลงไปดูชั้นล่างๆน้ำไม่ใสครับฝนตกน้ำขุ่นเดินไปล่างๆเลยไปเดินต่อไปเดี๋ยวเราไปขึ้นกระไดฝั่งกันนู้นมีกระไดให้ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ลงเล่นแล้วมั้งน้ำอ่ะ หน้าฝน ไม่จะไม่ให้ลงเล่นนานแล้วแต่ช่วงโควิดมันเขาไม่ให้ลงเลยโอ้มีน้ำตกน้อยตรงนี้ด้วยไปได้แล้ววะน้ำไหลแรงไปให้เดินมาคนเดียวไม่กล้าเลยคันนี้ ไม่ มันดูเดี๋ยวมันไม่มีใครเลยอ่ะมีแต่เรา
อู้น้ำแรงครับฝนตกแรงครับน้ำไหลเต็มเลยลำพูป่าในชั้นที่3ครับลำพูป่าไหลมาจากข้างบนอู้น้ำแค่ปิ่มครับเนี่ยเคยมาเล่นตรงนี้แหละปกติจะมาเล่นน้ำตรงนี้ชั้นที่4อ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอทางท่านอันนี้คือชั้นที่4ครับชั้นที่4ชั้นยางนาโอ้ก็ทำกระไดลงไปเขากั้นไม่ให้ลงเลยนี่หรอโอ้ถ้าลงตรงนี้ปกติจะมานั่งนี่ตรงนี้แหละปูเสื่อตรงนี้แล้วก็นั่งลงเล่นน้ำตรงนี้ข้างล่างเป็นน้ำโอ้ยน้ำแรงหายแล้วกันเนี่ยขึ้นได้เหรอมีทางขึ้นเหรอปกติขึ้นทางนี้นะไปได้ไหมน่าจะไม่ใช่อ่ะฮะ ทางไม่มีบันไดอะครับ มันที่สูบบุหรี่ไปแล้วกลับแล้วมันเย็นแล้วเดี๋ยวจะมืดดูน้ำอ่ะฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วครับฝนต้องกลับแล้วล่ะครับตอนนี้เราแอบขึ้นทางนี้ได้ไหมเนาะได้อยู่มั้งเขาจะไล่ลงเหรอทางเดิมเหรอไปกลับทางเดิมครับนึกว่าจะขึ้นทางนี้ได้พอดีพรุ่งนี้ไปทำงานไม่ได้นะไข้แดก มาเดินตากฝนต้องพอการถ่ายแค่นี้ก่อนละเดี๋ยวไม่รู้โทรศัพท์กันน้ำเอาไม่รู้เดี๋ยวพังหมด